เรื่องนี้เกิดขึ้นในคืนวันหนึ่งซึ่งผ่านมานานมากแล้วแต่ผมยังจำได้ดีครับว่าคืนนั้นผมกับเพื่อนได้ขับรถไปเจอกับซากสัตว์ที่น่าขนหัวลุกที่สุดในชีวิตของผมเลยสวัสดีครับผมชื่อก้องเป็นคนจังหวัดลำพูนช่วงที่เจอเหตุการณ์นี้มันเป็นช่วงที่เพิ่งเรียนจบมหาลัยใหม่ๆเพื่อนๆในคณะก็ได้นัดเลี้ยงฉลองกันที่บ้านของเพื่อนคนหนึ่งซึ่งอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่แต่ว่าผมกับเพื่อนอีก2 คนคือไอ้บีมกับฟ้าเป็นคนลำพูนคืนนั้นเรา3 คนจึงไปเชียงใหม่ด้วยกันโดยที่ผมเป็นคนขับรถครับงานเลี้ยงเลิกตอนประมาณตี 2เพื่อนๆเมากันเละยกเว้นแต่ฟ้าที่เป็นคนไม่กินเหล้าแล้วก็ผมที่รู้ว่าจะต้องขับรถกลับจึงแทบจะไม่แตะแอลกอฮอล์เลยที่มาด้วยกันก็คงจะมีแต่ไอ้บีมนี่แหละที่เมาพอลากตัวไอ้บีมขึ้นรถได้แล้วเราก็ขับรถกลับลำพูนในคืนนั้นเลยครับระยะทางจากบ้านเพื่อนถึงบ้านของพวกผมนั้นไม่ได้ไกลมากนักปกติถ้าขับรถไวๆก็ใช้เวลาไม่ถึง1 ชั่วโมงแต่ถ้าขับเรื่อยๆก็เกือบ1 ชั่วโมงเห็นจะได้ในคืนนั้นผมไม่ได้ขับรถไวแต่อย่างใดเพราะไม่ได้รีบอีกอย่างถนนหนทางบางช่วงก็มืดและเปลี่ยวด้วยจึงต้องขับอย่างระมัดระวังผมขับรถไปเรื่อยๆจนเข้าสู่เขตลำพูนถนนหนทางตรงบริเวณที่สว่างและมีรถสวนกันตลอดก็เริ่มจะเงียบลงประกอบกับที่เวลานั้นมันดึกมากแล้วจึงแทบไม่มีรถสวนมานานๆทีจะมีสักคันหนึ่งจนขับไปถึงเส้นทางเลี่ยงตัวเมืองลำพูนเส้นหนึ่งซึ่งก็เปลี่ยวเอาเรื่องเหมือนกันพวกเราก็ไปเจอกับซากอะไรบางอย่างที่ดูเหมือนหมาตายนอนขวางอยู่กลางถนนพอดีผมชะลอรถลงเพื่อคิดว่าจะหลีกไปทางซ้ายหรือทางขวาเพราะกลัวจะเหยียบซากนั้นสุดท้ายก็ตัดสินใจว่าจะขับคล่อมตรงกลางไปเลยทว่าพอใกล้จะถึงซากนั้นฟ้าที่นั่งนิ่งๆอยู่ข้างๆมาตั้งแต่เชียงใหม่ก็ทักขึ้นเดี๋ยวอะไรอยู่ข้างหน้านั้นน่ะผมตอบไปว่าน่าจะเป็นซากหมาตายมั้งจากนั้นเธอจึงอุทานขึ้นหูยน้องหมาเหรองั้นจอดรถหน่อยสิเราจะลงไปหามันจะลงไปทำบ้าอะไรเล่าจะแผ่เมตตาให้ไงผมนี่ถึงกับงงไปเลยมีแบบนี้ด้วยเหรอวะผมคิดในใจแต่ก็ไม่ได้จอดให้เธอลงซึ่งเธอก็บ่นอะไรอุบอิบแต่ผมไม่ได้สนใจคิดว่าก็แค่ซากหมาตายที่ไหนไม่รู้ทำไมจะต้องไปแผ่เมตตาให้มันด้วยเล่ามาถึงตรงนี้ผมอยากจะบอกสักหน่อยว่าฟ้าเพื่อนผมคนนี้เป็นคนที่มีเซนส์เหมือนกันและส่วนใหญ่เซนส์ของเธอก็แม่นยำด้วยสืบเนื่องจากว่าแม่ของเธอเป็นร่างทรงเปิดตำหนักอยู่ในหมู่บ้านเธอเคยบอกว่าแม่ชอบพาเข้าวัดทำบุญและนั่งสมาธิตั้งแต่เด็กๆแล้วและด้วยความที่อยู่กับความเชื่อผีๆสางๆอย่างนี้มาจนกระทั่งอายุ 8-9 ขวบเธอก็เหมือนจะสัมผัสได้กับสิ่งลี้ลับประเภทพูดผีวิญญาณและก็เคยได้เห็นจัดๆกับตาเมื่อตอนประมาณ12 ขวบจากนั้นเธอก็เห็นอะไรแบบนี้เรื่อยมาแต่ถึงอย่างนั้นถ้าไม่จำเป็นจริงๆเธอจะไม่ทักอะไรพร่ำเพรื่อครับตอนที่เห็นซากหมานี้ก็เหมือนกันเธอไม่ได้ทักอะไรผมจึงไม่ได้สนใจและขับรถต่อไปเรื่อยๆจนพ้นจากซากหมาตรงนั้นไปไม่ถึง10 นาทีเห็นจะได้อยู่ๆไอ้บีมที่นอนหลับอยู่เบาะหลังก็ลุกพรวดพลาดขึ้นมาแล้วก็ส่งเสียงอึกอักเหมือนคนจะอ้วกผมจอดรถเข้าข้างทางทันทีไอ้บีมก็เปิดประตูพุ่งออกจากรถแล้วไปนั่งอ้วกอยู่ตรงพงหญ้าพอเสร็จภารกิจแล้วมันก็กลับขึ้นรถและบ่นออกมามีอะไรตายอยู่ในรถมึงหรือเปล่าวะไอ้ก้องเหม็นชิบหายเลยไม่มีนะกูกับฟ้ายังไม่ได้กลิ่นอะไรเลยหรอวะไอ้ห่าเหม็นมันหมาตายเลยว่ะผมหันไปมองหน้าฟ้าทันทีเพราะเราเพิ่งจะขับรถผ่านซากหมามาก่อนหน้านี้เอง
ฟ้าหลับตาสายหน้าเบาๆเหมือนไม่อยากให้พูดถึงผมก็ไม่ได้พูดอะไรอีกและจากตรงนั้นไปไม่ไกลเราก็แวะปั๊มน้ำมันข้างทางครับไอ้บีมกับฟ้าแยกย้ายไปเข้าห้องน้ำส่วนผมยังอยู่รอเติมน้ำมันรถพอรอไปสักพักใหญ่ๆเด็กปั๊มคนหนึ่งก็เดินทำหน้าตาเหยเกเข้ามาพี่ซากหมาตายที่ติดท้ายรถพี่มาเนี่ยพี่ไปลากมาจากไหนโคตรเหม็นเลยผมอึ้งไปแวบหนึ่งก่อนจะถามย้ำว่าพูดจริงหรือเปล่าน้องเขาก็บอกว่าพูดจริงมันเป็นซากหมาดำที่ตัวใหญ่กว่าปกติแล้วพนักงานคนอื่นๆก็ช่วยกันเอาไม้เขี่ยทิ้งไปในป่าแล้วหลังจากที่บอกแค่นี้เขาก็ถามผมว่าจะเติมน้ำมันเท่าไหร่ผมได้แต่ตอบไปว่าเติมเต็มถังและระหว่างที่รออยู่ในรถก็ยังนั่งคิดว่ามันจะเป็นไปได้ยังไงกันหรือว่าอาจจะเป็นคนละตัวกันก็ได้ผมนั่งคิดอยู่อย่างนี้จนไอ้บีมกับฟ้ากลับมาขึ้นรถแล้วไอ้บีมก็บ่นอยู่คนเดียวว่ากลิ่นเหม็นหมาเน่าทำเอามันส่างเมาไปเลยครับจากนั้นผมก็ไปเข้าห้องน้ำบ้างซึ่งด้านหลังห้องน้ำปั๊มมันติดกับป่าระหว่างที่ยืนฉี่อยู่ผมก็ได้กลิ่นเหม็นเน่าโชยมาอยู่ๆความคิดหนึ่งก็ผุดขึ้นมาว่าเด็กปั๊มคงจะช่วยกันเอาซากหมาเน่ามาทิ้งอยู่แถวนี้ละมั้งพอฉี่เสร็จก็ไปล้างมือและผมก็เหลือบไปเห็นร่างเงาตะคุ่มอยู่ที่ราวป่าดวงตาของมันแดงฉานดูน่ากลัวซึ่งไม่รู้ว่ามันเป็นตัวอะไรแต่เห็นแล้วก็รู้สึกสยองใจแปลกๆจึงรีบเดินกลับไปที่รถอย่างไวพอขึ้นรถผมก็ไม่พูดอะไรแล้วขับรถออกจากปั๊มไปทันทีผมขับไปเรื่อยๆก็ยังไม่พ้นทางเปลี่ยวสองข้างทางมีแต่พงหญ้ารกๆเวลานั้นไม่เจอรถแม้แต่คันเดียวเลยครับบรรยากาศภายในรถมันเงียบและอึดอัดผมจึงลดกระจกลงแล้วหาเรื่องคุยกับฟ้าด้วยการถามว่าปกติแล้วเธอชอบแผ่เมตตาให้กับซากสัตว์ที่พบเห็นหรือยังไงถ้าเห็นซากสัตว์ที่ไหนเราก็จะแผ่เมตตาให้เราอยากให้น้องไปดีน่ะผมเองก็ไม่รู้จะถามอะไรต่อจึงขับรถต่อไปเรื่อยๆแต่อยู่ๆไอ้บีมก็ทักขึ้นมาอีกเฮ้ยพวกมึงไม่ได้กลิ่นเหม็นเน่าจริงๆหรอวะผมเหลือบขึ้นมองที่กระจกมองหลังและกำลังจะถามว่ากลิ่นเน่าที่ไหนอีกแต่อยู่ๆจมูกของผมก็ได้กลิ่นเหม็นเน่าโชยมากับสายลมแล้วใจก็หายแวบรู้สึกชาไปทั้งตัวเมื่อแสงไฟหน้ารถสาดไปเจอกับซากหมาดำตัวหนึ่งนอนขวางทางอยู่ซากหมาตัวนั้นนอนขวางทางอยู่ตรงกลางพอดีซึ่งผมไม่อยากคิดและไม่อยากเชื่อว่ามันจะเป็นตัวเดียวกับซากหมาตายที่เราผ่านมาก่อนหน้านี้เพราะความจริงมันไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วครั้งนี้คงเป็นเรื่องบังเอิญมากกว่าแต่ฟ้าก็รีบบอกให้ผมจอดรถก่อนซึ่งผมก็ยอมจอดให้ป่ะลงไปด้วยกันทั้งหมดนี่แหละแล้วไอ้บีมก็ถามแทรกขึ้นมาทันทีว่าจะพากันไปไหนผมจึงบอกมันไปว่าฟ้ากำลังจะลงไปแผ่เมตตาให้ซากหมาตัวนั้นไอ้บีมมันก็รีบสายหน้าไม่เอาด้วยทันทีเลยครับมืดก็มืดเหม็นก็เหม็นจะลงไปทำไมกันวะผมเลยถามฟ้าอย่างจริงจังว่าซากหมาที่เห็นนั้นใช่ตัวเดียวกับที่ผ่านมาหรือเปล่าแต่เธอก็ไม่ตอบอะไรเอาแต่ชวนพวกเราลงจากรถอย่างเดียวด้วยความเคืองที่เธอไม่ยอมพูดอะไรและในใจลึกๆผมก็อยากจะลองดีว่ามันจะเป็นอะไรนักหนากับอีแค่ซากหมาง่อยๆตัวหนึ่งผมจึงขับรถข้ามซากหมาตัวนั้นไปอย่างไม่ใยดีแล้วฟ้าก็หันมามองหน้าผมอย่างเคืองๆเหมือนกันแต่ผมก็ไม่สนใจครับระหว่างที่ขับรถไปนั้นไอ้บีมก็บ่นว่าได้กลิ่นเหม็นเน่าขึ้นมาอีกต้องมาจากซากหมาตัวนั้นแน่ๆเลยทีนี้ผมจึงเล่าเรื่องประหลาดเกี่ยวกับซากหมาตัวนั้นที่เด็กปั๊มเจอให้ทุกคนฟังไอ้บีมยังถามซอกแซกว่ามันจะเป็นไปได้ยังไงกันคงจะบังเอิญหรือไม่ก็โดนพนักงานปั๊มหลอกเก็บเงินเพิ่มแน่ๆแล้วฟ้าก็พูดขึ้นมาฟ้ายอมบอกแล้วก็ได้ซากหมาที่เราเห็นนั่นคือตัวเดียวกันหมดนั่นแหละ
ไอ้บีมที่รู้ดีว่าฟ้ามีเซนส์เรื่องนี้มันถึงกับเงียบไปเลยครับแล้วฟ้าก็บอกว่าซากหมาตัวนั้นที่จริงเป็นวิญญาณเร่ร่อนมันมาหลอกเราในรูปแบบซากสัตว์ตายซึ่งถ้าใครลงไปดูวิญญาณมันก็จะติดตามคนนั้นไปหรืออาจจะหลอกในรูปแบบอย่างอื่นก็ได้เธอจึงหวังดีอยากจะแผ่เมตตาอุทิศส่วนบุญให้ถึงตรงนี้ผมพูดไปเปรยว่าคงจะไม่ทันแล้วเพราะจากนี้อีกไม่ไกลก็เข้าหมู่บ้านของเราแล้วมันคงไม่ตามมาหรอกแต่พูดยังไม่ทันขาดคำไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับเมื่อเราได้เห็นซากหมาตายนอนอยู่ที่กลางถนนอีกแล้วเราอึ้งกันอยู่ในรถไม่คิดว่าหมาตัวนี้มันจะตามราวีกันได้ขนาดนี้คราวนี้จึงจอดรถทันทีไม่รอช้าฟ้าเปิดประตูลงจากรถและชวนทุกคนเดินไปที่ซากหมาเพื่อจะไปแผ่เมตตาให้ผมกับไอ้บีมจึงจำเป็นต้องตามเธอไปด้วยมันเป็นซากที่เน่าเฟะส่งกลิ่นเหม็นคละคลุ้งสภาพตัวเหมือนโดนรถชนอย่างหนักถึงจะเป็นแค่ซากหมาตัวหนึ่งแต่เล่นตามกันมาอย่างนี้ผมก็เริ่มจะกลัวขึ้นมาแล้วเหมือนกันเรา3 คนที่นำโดยฟ้าก็ได้ยืนแผ่เมตตาให้กับมันเสร็จจากนั้นทุกคนก็เดินกลับขึ้นรถทันทีและทันทีที่ขึ้นรถก็เกิดเรื่องที่น่าเหลือเชื่อครับเพราะอยู่ๆซากหมาตัวนั้นมันค่อยๆลุกขึ้นและเดินกระเพลกไปตามทางเหมือนหมาพิการวินาทีนั้นผมไม่กลัวอะไรแล้วได้แต่รออย่างใจจดใจจ่อให้มันพ้นทางไปสักทีจนมันเดินพ้นรัศมีของแสงไฟหน้ารถเข้าไปในความมืดผมจึงคิดว่าพ้นจากมันไปได้สักทีนะไอ้หมาผีตัวนี้และบีบแตรใส่มันย้ำๆอย่างไม่พอใจแถมเปิดไฟสูงดูอีกเท่านั้นแหละครับภาพที่เห็นก็ทำให้ทุกคนในรถถึงกับอึ้งส่วนผมก็รู้สึกเย็นว่าไปทั้งตัวจากหมาที่เดินกระเพกหายไปนั้นตอนนี้มันกลายเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ตัวดำเสื้อผ้าขาดรุ่งริ่งผมเผ้ากระเซาะกระเซิงกำลังคลานไปข้างหน้าเหมือนหมาเธอหันขวับสวนแสงไฟหน้ารถมาดวงตาคู่นั้นของมันสีแดงวาวสะท้อนแสงไฟอ้าปากอย่างดุร้ายเผยให้เห็นเขี้ยวแหลมเป็นซี่ๆเหมือนฟันฉลามลักษณะท่าทางเหมือนสัตว์ดุร้ายแล้วมันก็คลานมาทางรถของเราอย่างไวจังหวะนั้นไอ้บีมกับฟ้าก็ร้องตกใจขึ้นอย่างวุ่นวายไปหมดต่างคนต่างบอกว่าให้ถอยรถผมจึงรีบเข้าเกียร์ถอยทันทีทว่ายังถอยไปไม่ถึงไหนร่างผู้หญิงคนนั้นก็กระโจนเข้าใส่กระจกหน้ารถเสียงดังตึ้งแล้วใช้เล็บแหลมๆของมันข่วนเข้าที่กระจกจนเกิดเสียงดังแสบแก้วหูไปหมดเราทั้งตกใจและแตกตื่นฟ้าลุกจากเบาะพุ่งตัวไปอยู่ที่เบาะหลังกับไอ้บีมผมเองก็หยุดถอยรถและรีบพุ่งตัวไปอยู่ที่เบาะหลังเหมือนกันผีเร่ร่อนตนนั้นยังพยายามใช้เล็บข่วนกระจกอย่างบ้าคลั่งเหตุการณ์ที่เจอนั้นถ้าไปบอกกับใครก็คงจะไม่มีใครเชื่ออย่างแน่นอนครับเราต่างคนต่างหลับตาพนมมือไหว้อ้อนวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ช่วยและเป็นช่วงเวลาที่เราตกใจกันสุดๆจนผ่านไปไม่นานทุกอย่างก็เงียบลงไปเองผมค่อยๆลืมตาขึ้นมาดูก็ไม่พบอะไรอยู่ตรงหน้ากระจกรถแล้วเหลือแต่เพียงรอยขีดข่วนเป็นทางยาวหลายรอยฟ้าจึงรีบสะกิดบอกผมไปรีบไปขับรถกลับกันเถอะผมขยับตัวไปอยู่หน้ารถอย่างระมัดระวังเพราะกลัวว่ามันจะโผล่มาจ๊ะเอ๋อีกแต่พอนั่งตรงเบาะคนขับแล้วก็ไม่มีอะไรโผล่มาผมจึงขับรถผ่านตรงนั้นไปเลยและถึงบ้านตอนเกือบจะเช้ามืดซึ่งเหตุการณ์นั้นมันเป็นอะไรที่สยดสยองที่สุดในชีวิตของผมแล้วครับพอเช้าวันต่อมาพวกเราก็นัดกันไปทำบุญที่วัดซึ่งก็ไม่ได้คาดหวังว่าบุญกุศลที่อุทิศให้กับวิญญาณนั้นไปจะช่วยให้มันได้ไปเกิดหรืออะไรหรอกแต่ทำเพื่อความสบายใจของเรามากกว่าและนี่ก็คือเรื่องที่ผมได้เจอมาถ้าเพื่อนๆได้อยู่ด้วยกันกับผมในคืนนั้นบอกได้เลยว่าคงไม่สนุกด้วยแน่ๆสวัสดีครับ